โอ้มาหลายคนโมเนาะดูมวยทะเลครับ การแข่งขันมวยทะเลในงานวันลอยกระทงเด้อพี่น้องลอยกระทงตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายแข่งขันมวยทะเลขยับเข้าขยับเข้าอีกฟังเอาเลยเอาตัวใช่ไหมรอบแรกนิ่งเลยนิ่งเลยไม่เห็นแม่ค้าสีกันตัวพี่น้องชนะแล้วรอบนี้